หน้าหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อว่ามนูนเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกชาย3 คนคือมานะมนตรีและเมธาลูกชายคนโตและคนรองเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดซุกซนและช่างพูดช่างเจรจารู้จักเอาตัวรอดในขณะที่ลูกชายคนเล็กกลับดูเงียบขรึมพูดน้อยชอบนั่งเก็บตัวอยู่ในมุมของตัวเองและเชื่องช้าจนดูโง่เง่าทำให้นายมนูนผู้เป็นพ่อรักและเอ็นดูลูกชาย2 คนแรกมากกว่ารวมถึงคิดว่าลูกชายคนเล็กนั้นเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้านายมนูนมีอาชีพทำขนมขายทุกๆวันเขาจะออกไปเลือกซื้อวัตถุดิบต่างๆที่ตลาดด้วยตนเองก่อนจะกลับมาที่บ้านเพื่อผสมวัตถุดิบที่คัดเลือกมาอย่างดีตามสูตรเฉพาะที่เขาคิดค้นขึ้นรังสรรค์ออกมาเป็นขนมอบและขนมปังชนิดต่างๆที่มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนอกจากนี้นายมนูนยังคิดที่จะสอนลูกชายทั้ง3ให้ทำขนมเพื่อสืบทอดกิจการต่อจากเขาในอนาคตแต่ในขณะเดียวกันนายมนูนก็มีความคิดอันลึกล้ำที่จะคัดเลือกหาลูกชายคนที่ฉลาดที่สุดเพื่อรับมรดกและรับผิดชอบร้านขนมต่อไปวันเวลาผ่านไปลูกชายทั้ง3 คนก็เติบโตขึ้นกลายเป็นหนุ่มรูปงามที่พร้อมจะออกไปผจญภัยในโลกกว้างและเรียนรู้การทำงานนายมนูนจึงคิดที่จะส่งลูกชายออกไปฝึกงานทีละคนเริ่มจากลูกชายคนโตเขาจึงสั่งให้มานะออกเดินทางไปฝึกงานที่ร้านทำขนมในหมู่บ้านใกล้เคียงของลุงเมฆซึ่งเป็นหนึ่งในคนทำขนมที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในเมืองแต่เขามีนิสัยเข้มงวดโมโหร้ายเจ้าระเบียบใครที่สนใจจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ต้องทำขนมมาให้เขาชิมอย่างหนึ่งก่อนถึงจะพิจารณารับเป็นลูกศิษย์ผู้เป็นพ่อจึงตักเตือนให้มานะควบคุมอารมณ์ตนเองอย่าโมโหกับลุงเมฆเป็นอันขาดพร้อมทั้งฝึกสอนให้ลูกชายคนโตหัดทำขนมเค้กเพื่อไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของลุงเมฆเมื่อถึงวันที่มานะต้องไปเรียนทำขนมนายมนูนก็พาลูกชายคนโตเข้าครัวเพื่อลงมือทำเค้กและสอนทุกขั้นตอนการทำอย่างละเอียดมานะตั้งใจเรียนอย่างสุดความสามารถเพื่อทำขนมเค้กที่แสนอร่อยจากฝีมือของเขาเป็นครั้งแรกและหวังว่าชายชราคงจะติดใจรสชาติจนยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์มานะนำแป้งมาร่อนผสมกับไข่ไก่น้ำตาลและน้ำก่อนจะนำมานวดด้วยมือซึ่งในครั้งนี้เมธาลูกชายคนเล็กผู้โง่เง่าก็ขอเข้ามาดูด้วยเมธาได้แต่จ้องมองพ่อของเขาสอนพี่ชายคนโตอย่างเงียบๆโดยไม่พูดอะไรเลยแต่หลังจากที่เทส่วนผสมใส่พิมพ์แล้วนายมนูนก็บอกให้มานะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะเอาขนมเค้กเข้าเตาให้เองแต่เมื่อลูกชายคนโตออกไปแล้วนายมนูนกลับเอาส่วนผสมเข้าไปอบใต้กองขี้เถ้าทำให้เมธาที่แอบดูอยู่เงียบๆแปลกใจแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเมื่อมานะแต่งตัวเสร็จนายมนูนก็เอาขนมเค้กที่อบเสร็จแล้วใส่กล่องทึบให้ลูกชายใส่ย่ามเพื่อเดินทางไปเรียนเขากำชับให้ลูกชายตั้งใจเรียนทำขนมและกลับมาสืบทอดกิจการต่อของที่บ้านซึ่งผู้เป็นพ่อจะดำเนินการคัดเลือกอีกครั้งหลังจากลูกชายทั้ง3 คนเรียนจบมานะยกมือขึ้นไหว้พ่อและกอดลาน้องชายทั้ง2 คนก่อนจะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเมื่อมาถึงบ้านของลุงเมฆมานะก็เคาะประตูบ้านของชายชราสวัสดีครับลุงเมฆอยู่ไหมครับไม่นานนักชายชราก็ออกมาเปิดประตูด้วยท่าทีที่ฉุนเฉียวมีอะไรเจ้ามาทำอะไรแต่เช้าข้ากำลังยุ่งข้ามาขอเรียนทำขนมครับลุงโปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยครับเจ้ารู้กฎข้อแรกของข้าใช่ไหมครับข้าทำขนมเค้กมาให้ลุงชิมหวังว่าลุงจะชอบและยอมรับข้าลุงเมฆจึงยอมให้ชายหนุ่มเข้ามาในบ้าน
เมื่อทั้งสองนั่งลงที่ห้องรับแขกแล้วชายชราก็บอกกฎเหล็กของการเป็นลูกศิษย์ให้มานะได้ฟังก่อนอื่นก่อนที่ข้าจะชิมขนมที่เจ้าทำมาข้าจะบอกกฎเหล็กของข้าให้ฟังถ้าเจ้าละเมิดแม้แต่ข้อเดียวถือว่าไม่ผ่านและไม่มีความเหมาะสมที่จะเป็นลูกศิษย์ของข้าได้ครับลุงว่ามาเลยข้าจะทำตามทุกข้อดีข้อแรกอย่างที่ชาวบ้านร่ำลือว่าข้าเป็นคนโมโหร้ายเจ้าระเบียบจู่จี้จุกจิกและเข้มงวดดังนั้นข้าไม่ชอบให้ใครมาโมโหโต้เถียงหรือขึ้นเสียงใส่ข้าถ้าเจ้าโมโหข้าจะตัดจมูกเจ้าและไล่เจ้ากลับบ้านข้อ2ถ้าข้าชิมแล้วไม่ชอบขนมที่เจ้าทำมาในครั้งแรกข้าจะไม่รับเจ้าเป็นศิษย์ข้อ3ระหว่างที่ข้ากำลังสอนให้ตั้งใจฟังอย่าพูดแทรกและต้องล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยหลังเรียนจบในแต่ละวันเข้าใจไหมครับเข้าใจครับดีไหนเจ้าทำขนมอะไรมาให้ข้าไหนลองเอามาให้ข้าชิมสิแล้วมานะก็เอากล่องเค้กที่พ่อเตรียมไว้ให้ออกมาจากย่ามทันทีที่ชายชราเปิดกล่องดูเขาก็พบเค้กที่เปื้อนเต็มไปด้วยขี้เถ้าทำให้ลุงเมฆโกรธมากและด่าทอชายหนุ่มอย่างรุนแรงนี่เจ้าทำเค้กสกปรกบ้าๆนี้มาให้ข้าชิมงั้นหรืออย่าหวังว่าข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์เลยมานะตกใจมากเขาเป็นคนทำเค้กนี้อย่างสุดฝีมือแต่พ่อก็รับปากว่าจะอบเค้กใส่กล่องไม่น่าจะเปื้อนขี้เถ้าแบบนี้ชายหนุ่มจึงขอโทษชายชราข้าขอโทษครับลุงใจเย็นๆก่อนครับคงมีเรื่องเข้าใจผิดบางอย่างนะครับเดี๋ยวข้าปัดขี้เถ้าออกให้แล้วเขาก็ค่อยๆปัดขี้เถ้าออกและตัดเค้กด้านในที่ยังสะอาดให้ลุงเมฆชิมลุงลองชิมก่อนครับข้าทำอย่างสุดฝีมือและข้ามั่นใจว่าลุงต้องบอกว่าอร่อยแน่ชายชรามองดูชายหนุ่มสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลองชิมเค้กดูซึ่งก็ปรากฏว่าอร่อยจริงๆฝีมือใช้ได้เมื่อเรื่องราวคลายความตึงเครียดลงชายหนุ่มก็ยิ้มออกลุงเมฆบอกมานะว่ารสชาติขนมของเขาผ่านเกณฑ์ชายหนุ่มจึงดีใจมากที่ลุงเมฆยอมรับเขาเป็นศิษย์จากนั้นมานะจึงได้เรียนรู้วิชาการทำขนมจากลุงเมฆวันเวลาผ่านไปเมื่อมานะเรียนจบหลักสูตรแล้วเขาก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านนายมนูนผู้เป็นพ่อจึงดีใจและภูมิใจมากเขากอดต้อนรับลูกชายอย่างมีความสุขต่อมาก็ถึงเวลาที่มนตรีลูกชายคนรองจะต้องเดินทางไปเรียนวิชาทำขนมจากลุงเมฆที่หมู่บ้านใกล้เคียงบ้างนายมนูนจึงเข้าครัวสอนมนตรีทำขนมและชายหนุ่มก็ตั้งใจเรียนและจดจำในสิ่งที่พ่อสอนรวมทั้งเมธาลูกชายคนเล็กก็มาดูพ่อและพี่ชายของเขาอย่างเงียบๆเช่นเคยจากนั้นนายมนูนก็บอกให้ลูกชายคนรองไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวออกเดินทางส่วนเขาจะนำขนมเค้กเข้าเตาอบและเตรียมใส่กล่องไว้ให้เมื่อมนตรีเดินเข้าไปในห้องน้ำนายมนูนก็ทำเช่นเดิมโดยการนำเค้กใส่ลงไปใต้กองขี้เถ้าและเมธาที่แอบดูอย่างไม่เข้าใจเช่นเดิมว่าทำไมพ่อเขาถึงต้องทำเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่ได้บอกพี่ชายคนรองให้รู้นายมนูนนำเค้กใส่กล่องทึบแล้วก็ใส่ย่ามให้มนตรีแล้วก็มาส่งลูกชายคนรองที่หน้าบ้านเพื่อออกเดินทางมนตรียกมือไหว้พ่อของเขาและกอดลาพี่ชายคนโตรวมถึงน้องชายคนเล็กแล้วก็เดินจากไปในที่สุดมนตรีก็เดินทางมาถึงบ้านของลุงเมฆที่สอนทำขนมเขาจึงเคาะประตูที่หน้าบ้านสวัสดีครับลุงเมฆอยู่หรือเปล่าครับข้ามาขอเรียนทำขนมครับไม่นานชายชราก็เปิดประตูออกมา
เขามีท่าทีบึ้งตึงไม่เป็นมิตรเช่นเคยแต่ก็อนุญาตให้ชายหนุ่มเข้าไปในบ้านแล้วชายชราก็โบกกฎเหล็กของการรับเป็นลูกศิษย์ของเขารวมถึงการทำขนมให้มนตรีฟังเหมือนเช่นที่เขาบอกให้มนะและคนอื่นๆที่มาขอเรียนได้ฟังรวมทั้งย้ำหนักแน่นว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาโมโหหรือขึ้นเสียงใส่ถ้าลูกศิษย์คนไหนโมโหเขาจะตัดจมูกคนคนนั้นซึ่งมนตรีก็รับฟังจากนั้นลุงเมฆก็บอกให้ชายหนุ่มนำขนมที่ทำมาจากบ้านเอามาให้เขาชิมมนตรีจึงนำกล่องเค้กออกมาจากย่ามแต่เมื่อเปิดกล่องออกมาก็ปรากฏว่าเค้กนั้นเลอะเทอะสกปรกเต็มไปด้วยขี้เถ้าซึ่งทำให้ลุงเมฆโกรธมากและด่าทอมนตรีเสียงดังด้วยความโมโหนี่เจ้าคิดยังไงถึงทำเค้กสกปรกมาให้ข้าชิมอยากเรียนทำขนมแต่ฝีมือแค่นี้หรือมนตรีตกใจและสับสนงุนงงเขาทำเค้กก้อนนี้กับมือทำไมถึงออกมาสกปรกเต็มไปด้วยขี้เถ้าแบบนี้และเขาก็นึกขึ้นได้ว่าพ่อของเขาเป็นคนอาสาอบขนมเค้กและใส่กล่องให้เขาจึงโมโหที่พ่อเผลอทำเค้กสกปรกจึงตวาดใส่ลุงเมฆด้วยความโมโหเช่นกันข้าไม่ได้ทำเค้กนี้สกปรกข้าทำมันเองกับมือจริงๆแต่พ่อของข้าเป็นคนอบให้ลุงจะโมโหใส่ข้าและจะโทษข้าไม่ได้นะเจ้านี่เจ้ากล้าตวาดใส่ข้าหรือข้าเตือนแล้วนะแล้วชายชราก็คว้ามีดมาตัดจมูกชายหนุ่มเขาร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดเอามือกุมจมูกที่เลือดไหลเต็มหน้าเจ้าออกไปจากบ้านข้าซะถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเรียนข้าเตือนแล้วมนตรีก็เดินสเปะสปะออกจากบ้านของลุงเมฆเขาโมโหและโกรธแค้นที่ถูกตัดจมูกอีกทั้งยังถูกปฏิเสธไม่รับเป็นศิษย์เมื่อเขากลับมาถึงบ้านมนตรีก็เล่าให้พ่อฟังว่าลุงเมฆโมโหที่เค้กเขาเปรอะเปื้อนสกปรกเต็มไปด้วยขี้เถ้าจนลุงเมฆตัดจมูกเขาและไม่รับเป็นศิษย์ซึ่งนายมนูนก็ปลอบใจลูกชายและถามเขาว่าเผลอโกรธจนเถียงลุงเมฆหรือไม่มนตรีจึงบอกไปตามตรงว่าพอลุงเมฆโมโหและด่าทอเขาเสียงดังทำให้เขาโกรธจนระงับอารมณ์ไม่ได้และทะเลาะกับชายชรานายมนูนจึงได้แต่สอนลูกชายคนรองให้เขารู้จักใจเย็นและไม่ทำผิดพลาดจนทะเลาะกับใครอีกจนกระทั่งถึงเวลาที่ลูกชายคนเล็กจะต้องเดินทางไปเรียนทำขนมจากลุงเมฆบ้างนายมนูนจึงออกไปซื้อวัตถุดิบจากตลาดกลับมาสอนเมธาแต่เมื่อทั้งสองเข้าครัวนายมนูนก็ต้องแปลกใจที่เห็นเมธาตวงส่วนผสมต่างๆได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องรอให้พ่อบอกทำไมลูกถึงรู้ล่ะว่าต้องใส่อะไรเท่าไรรู้สิครับเพราะข้าเห็นพ่อสอนพี่ชายทั้ง2 ครั้งนายมนูนยิ่งแปลกใจมากขึ้นไปอีก2 ครั้งที่ผ่านมาเขาสอนมานะกับมนตรีโดยที่เห็นเมธามาขอดูอยู่เงียบๆไม่คิดว่าเขาจะจำส่วนผสมทั้งหมดได้จากนั้นนายมนูนจึงสอนวิธีทำขนมเค้กอย่างละเอียดทีละขั้นตอนซึ่งเมธาก็ตั้งใจเรียนรู้และจดจำสิ่งที่พ่อของเขาสอนเมื่อเมธาผสมทุกอย่างและนวดจนเข้ากันเป็นชิ้นเนื้อเดียวกันเขาก็เทลงบนพิมพ์เตรียมไว้จากนั้นนายมนูนก็บอกให้เขาไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางเมธาจึงถามพ่อของเขาพ่อจะทำเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับเดี๋ยวข้ารอเอาขนมเค้กเข้าเตาอบเองก็ได้ค่อยไปอาบน้ำนายมนูนชะงักเล็กน้อยที่ลูกชายทำเช่นนี้แต่เขาไม่พูดอะไรมากและยังคงยืนยันให้เมธาไปอาบน้ำแต่งตัวส่วนเขาจะเอาขนมเค้กไปอบในเตาให้และใส่กล่องให้ด้วยทำให้เมธามองพ่อของเขาด้วยความฉงนแต่ก็ยอมไปอาบน้ำแต่โดยดีในที่สุดก็ถึงเวลาที่เมธาต้องออกเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อเรียนทำขนมจากลุงเมฆนายมานูนอดเป็นห่วงไม่ได้
เพราะลูกชายคนเล็กนั้นพูดน้อยและโง่เง่าแต่เขาก็จำเป็นต้องให้ลูกชายไปเรียนรู้วิชาการทำขนมโดยโตขึ้นเขาจะได้มีวิชาติดตัวไว้เลี้ยงตัวเองได้เดินทางปลอดภัยนะลูกขอให้เจ้าโชคดีขอบคุณครับพ่อข้าไปแล้วครับชายหนุ่มยกมือไหว้พ่อของเขาและกอดลาพี่ชายทั้ง2 คนจากนั้นก็รีบออกเดินทางเมธาเดินทางไปตามแผนที่พ่อได้ให้ไว้จนไปถึงบ้านของลุงเมฆเขาจึงเดินเข้าไปเคาะประตูแต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบรับเขาจึงเคาะประตูอีกครั้งจนชายชราเดินมาเปิดประตูด้วยความโมโหเจ้าเป็นใครกันมาทำอะไรที่นี่เมธายกมือไหว้ชายชราอย่างนอบน้อมสวัสดีครับลุงข้าชื่อเมธาข้ามาขอเรียนทำขนมครับเอาเข้ามาลุงเมฆรินน้ำชาร้อนๆมาให้ชายหนุ่มจากนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยกันชายชรามองดูความใส่ซื่อและพูดน้อยของเมธาทำให้เขาแปลกใจในครั้งแรกลุงเมฆอดคิดไม่ได้ว่าเมธาน่าจะโง่เง่าไม่ประสีภาษาเจ้าจะมาเรียนทำขนมกับข้างั้นหรือครับข้าจะบอกเจ้าเอาไว้ก่อนข้าเป็นคนขี้โมโหจู่จี้จุกจิกและเจ้าระเบียบดังนั้นถ้าใครโมโหข้าก่อนข้าจะตัดจมูกเข้าใจไหมเข้าใจครับคนที่ข้าจะรับเป็นศิษย์ต้องมีพื้นฐานการทำขนมมาก่อนและต้องทำขนมให้ข้าชิมอย่างหนึ่งถ้ารสชาติผ่านข้าถึงจะรับเป็นศิษย์เข้าใจไหมเข้าใจครับไหนเจ้าทำอะไรมาเอามาให้ข้าชิมสิข้าขอใช้ครัวของท่านหน่อยได้ไหมครับทำไมพอดีขนมที่บ้านข้าทำมาเกิดผิดพลาดขึ้นนิดหน่อยระหว่างการอบครับข้าขอทำใหม่ๆสดๆร้อนๆให้ท่านชิมดีกว่าครับไม่ต้องข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้นเอาออกมาเร็วเมธาจึงนำขนมเค้กในย่ามออกมาให้ชายชราเมื่อลุงเมฆเปิดกล่องออกมาเขาก็โยนกล่องเค้กลงบนพื้นด้วยความโมโหเค้กสกปรกเต็มไปด้วยขี้เถ้านี่นะเหรอเค้กที่เจ้าทำมาสกปรกเต็มไปด้วยขี้เถ้าแบบนี้นะเหรอจะให้ข้าชิมใส่หัวออกไปเลยข้าถึงบอกไงครับว่าข้าขอใช้ครัวของท่านสักครู่ข้าจะทำให้ท่านไม่นานหรอกครับลุงเมฆมองใบหน้าที่จริงจังของเมธาที่ไม่แสดงความโกรธแม้แต่น้อยแม้ชายชราจะเอะอะโวยวายตวาดเสียงดังชายชราจึงได้ให้โอกาสชายหนุ่มได้ทำเค้กชิ้นใหม่โดยใช้ห้องครัวของเขาเมื่อทั้งสองเข้าไปในครัวที่มีอุปกรณ์ครบครันและมีวัตถุดิบให้เลือกอย่างหลากหลายเมธาก็มองดูด้วยความตื่นเต้นเขาขออนุญาตชายชราและลงมือเลือกวัตถุดิบที่ต้องการใช้ซึ่งลุงเมฆก็เฝ้ามองชายหนุ่มที่มีท่าทีคล่องแคล่วผิดกับท่าทีของเขาในตอนแรกเมื่ออยู่ในห้องครัวเมธาจับอุปกรณ์ต่างๆราวกับผู้ชำนาญเจ้าทำขนมมานานแล้วหรือครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับลุงเมฆตกใจมากกับคำตอบของชายหนุ่มเขาจ้องมองดูเมธาร่อนแป้งผสมกับไข่ไก่และน้ำตาลก่อนจะเติมน้ำนวดจนส่วนผสมเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันอย่างชำนาญราวกับว่าไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2แล้วเมธาก็เลือกผลไม้มาหั่นผสมลงไปด้วยต่างจากเค้กที่พ่อของเขาสอนเพราะเขาคิดว่าผลไม้น่าจะทำให้เค้กมีรสชาติอร่อยขึ้นจากนั้นก็เทใส่พิมพ์ค่อยๆใส่ลงไปในเตาอบที่มีฟืนร้อนๆกำลังพอดีไม่นานนักเค้กของเมธาก็ฟูเหลืองสวยเต็มพิมพ์ส่งกลิ่นหอม
ชายหนุ่มนำเค้กออกมาจากเตาและเคาะออกจากพิมพ์ก่อนจะนำใส่จานให้ลุงเมฆได้ชิมเชิญชิมเลยครับลุงเมฆมองดูเค้กสีเหลืองฟูสวยและตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะชิมทันทีที่เนื้อเค้กนุ่มสัมผัสลิ้นรสชาติกลมกล่อมก็แผ่ซ่านจนไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นเค้กของเด็กหนุ่มที่บอกว่าเพิ่งหัดทำเป็นครั้งที่2ชายหนุ่มยืนดูชายชราที่ตักเค้กเข้าปากเป็นคำที่2ด้วยความตื่นเต้นใช้ได้ทีเดียวท่านจะการุณารับข้าเป็นศิษย์ไหมครับได้สิเจ้าสอบผ่านในด่านแรกและชายหนุ่มก็ยิ้มออกมาเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเรียนวิชาทำขนมจากลุงเมฆเพื่อให้พ่อและพี่ๆของเขาภาคภูมิใจวันเวลาผ่านไปเมธาได้พักอาศัยอยู่กับลุงเมฆในฐานะลูกศิษย์ซึ่งชายชราก็สอนและถ่ายทอดวิชาการทำขนมให้เมธาเขาจดจำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นทุกๆเช้าเมธาจะตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อทำความสะอาดห้องครัวและเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมจากนั้นเขาก็จะเดินไปตลาดกับลุงเมฆเพื่อเลือกซื้อวัตถุดิบต่างๆที่ต้องเลือกซื้ออย่างสดใหม่ในทุกๆวันจะไม่มีการเก็บผลไม้ไข่ไก่และถั่วค้างคืนอย่างเด็ดขาดสิ่งที่จะเก็บได้มีเพียงแป้งและน้ำตาลทรายเท่านั้นเมื่อกลับมาถึงที่บ้านของชายชราชายหนุ่มก็จะช่วยเตรียมส่วนผสมต่างๆลงในชามหั่นผลไม้ผสมสีธรรมชาติที่นี่เขาได้เรียนรู้การทำขนมสีต่างๆและชนิดต่างๆทั้งขนมเค้กขนมไทยโบราณอย่างเช่นลูกชุบฝอยทองทองหยอดจ่ามงกุฎบัวลอยและอื่นๆรวมทั้งการอบควันเทียนเมธาเพลิดเพลินกับการเรียนรู้วิชาใหม่ๆที่สนุกสนานในทุกๆวันการทำขนมเปรียบได้กับสีสันในชีวิตของเขาและลุงเมฆก็ได้สังเกตเห็นว่าแท้จริงแล้วเมธาไม่ได้โง่เง่าอย่างที่เขาคิดชายหนุ่มเพียงแต่พูดน้อยและมีบุคลิกใสซื่อและเริ่มเห็นแววความสามารถอันโดดเด่นของเมธาวันหนึ่งเมธากำลังจะทำความสะอาดอุปกรณ์ในห้องครัวเขาก็ได้ยินเสียงดังโครมจากในห้องนอนของลุงเมฆเขาจึงรีบวิ่งไปดูปรากฏว่าชายชรานอนหมดสติอยู่ในห้องเมธาจึงรีบอุ้มอาจารย์ของเขาไปหาหมอเพื่อตรวจร่างกายของลุงเมฆเมื่อหมอตรวจแล้วก็บอกว่าชายชราไม่เป็นอะไรมากเพียงแต่ทำงานหนักและพักผ่อนน้อยจึงเวียนศีรษะตามภาษาคนสูงวัยเมื่อลุงเมฆฟื้นขึ้นมาก็พบว่าเมธาคอยดูแลเขาอยู่ห่างๆจึงรู้สึกปลื้มใจและดีใจที่ผ่านมาลูกๆของลุงเมฆไม่เคยมีใครมาดูแลเขาเช่นนี้ลูกๆทุกคนออกจากบ้านไปทำงานที่อื่นกันหมดไม่มีใครสืบทอดการทำขนมจากเขาทำไมเจ้าถึงคอยดูแลข้าที่ผ่านมาข้าทั้งบ่นทั้งด่าทั้งเข้มงวดกับเองมาตลอดเพราะท่านเป็นอาจารย์ของข้าครับที่ท่านเข้มงวดกับข้าเพราะความตั้งใจที่จะสอนให้ข้าได้ดีข้าเข้าใจในสิ่งที่ท่านทำครับข้าไม่โกรธเลยเมื่อชายชราได้ยินดังนั้นก็ตื่นตันใจมากและยื่นมือมาลูบศีรษะของชายหนุ่มทั้งสองเข้าใจกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดอะไรมากมายจากนั้นเมธาก็คอยดูแลป้อนข้าวป้อนยาลุงเมฆจนแกหายเป็นปกติจากนั้นมาลุงเมฆก็ตั้งใจว่าจะถ่ายทอดเคล็ดลับการทำขนมในสูตรลับที่เขาไม่เคยสอนใครมาก่อนให้แก่เมธาเขาตั้งใจเรียนทุกวันใส่ใจทุกๆรายละเอียดจนฝีมือของเขาพัฒนาไปไกลในระยะอันรวดเร็วสามารถทำขนมได้อย่างอร่อยแทบจะทัดเทียมกับลุงเมฆด้วยพรสวรรค์ของเขาเองในที่สุดก็ถึงวันที่เมธาสำเร็จการศึกษาเขาจึงก้มกราบลาลุงเมฆด้วยความเคารพ
ก่อนจะเดินทางกลับบ้านขอให้เจ้าโชคดีถ้าพ่อของเจ้าไม่ให้สืบทอดกิจการก็กลับมาหาข้าได้ข้ายินดีต้อนรับเจ้าเสมอขอบคุณครับท่านอาจารย์ข้ากราบลาแล้วครับต่อมาเมธาก็ได้กลับมาที่บ้านพ่อของเขาก็ออกมาสวมกอดลูกชายและดีใจที่เขาเรียนจบนายมนูนเล่าว่าระหว่างที่เมธาไปเรียนวิชาทำขนมมานะและมนตรีพี่ชายคนโตและคนรองก็ช่วยพ่อทำขนมขายสร้างรายได้ให้ครอบครัวเป็นอย่างดีทำให้เมธายิ่งเห็นว่าพ่อของเขาคงไม่สนใจอะไรมากนักที่เขาสำเร็จวิชาหลักสูตรการทำขนมจากลุงเมฆแต่พ่อดูสนใจและใส่ใจพี่ชายทั้งสองมากกว่าไม่นานนักก็ถึงเวลาที่นายมโนนจะคัดเลือกผู้สืบทอดกิจการทำขนมของครอบครัวเขาจึงเรียกลูกชายทั้งสามมาพบและบอกว่าจะจัดการแข่งขันทำขนมลูกชายคนไหนที่ทำขนมได้อร่อยที่สุดจะได้รับมรดกและสืบทอดกิจการต่อจากนายมโนนและเพื่อให้การแข่งขันในครั้งนี้ยุติธรรมนายมโนนจะเชิญผู้นำหมู่บ้านมาร่วมตัดสินด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นผู้นำหมู่บ้านก็เดินทางมาถึงที่บ้านเพื่อร่วมเป็นกรรมการตัดสินกับนายมโนนเขานำเงินให้ลูกชายทั้ง3คนละ10 ตำลึงเท่ากันเพื่อให้ไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่ตลาดเองทั้งมานะมนตรีและเมธาจึงเริ่มไปหาซื้อวัตถุดิบมาแข่งขันการทำขนมซึ่งนายมโนนก็แอบมั่นใจอยู่ลึกๆว่ามานะลูกชายคนโตจะเป็นผู้ชนะทั้ง3คนกลับมาพร้อมกันด้วยวัตถุดิบเมื่อมาถึงบ้านก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมผู้นำหมู่บ้านก็บอกให้ทุกคนรู้ว่ามีเวลา1 ชั่วโมงในการทำขนมและส่งสัญญาณเริ่มการแข่งขันทั้ง3คนตัดสินใจจะทำขนมเค้กเหมือนกันซึ่งอาจจะทำให้การตัดสินแพ้ชนะในครั้งนี้ง่ายขึ้นมานะมนตรีและเมธาจัดการเทส่วนผสมและลงมือทำขนมระหว่างนั้นนายโมนูนก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่าลูกชายคนเล็กมีความพิถีพิถันและคล่องแคล่วกว่าคนอื่นๆอีกทั้งยังมีส่วนผสมบางอย่างที่แตกต่างออกไปทั้งผลไม้อบเชยและดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมต่างๆรวมทั้งชามผสมสีธรรมชาติลูกชายทั้ง3คนของนายมนูนตั้งใจทำขนมเค้กอย่างสุดความสามารถเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งมานะทำส่วนผสมเค้กเสร็จก่อนเป็นคนแรกและนำขนมไปเข้าเตาอบจากนั้นมนตรีก็ทำเสร็จเหลือเพียงเมธาที่ยังนำส่วนผสมไปอบควันเทียนเมื่อพี่ชายทั้ง2ของเมธาอบขนมเค้กเสร็จแล้วเมธาก็เปิดหม้อที่อบควันเทียนและดอกไม้นำส่วนผสมของเค้กเทลงในพิมพ์และรีบนำไปอบในที่สุดเมื่อใกล้หมดเวลาเค้กของเขาก็ฟูนุ่มขึ้นพอดีมานะมนตรีและเมธานำเค้กของตนเองมาวางบนโต๊ะเพื่อให้ผู้นำหมู่บ้านและพ่อของเขาชิมเค้กของมานะและมนตรีมีสีเหลืองธรรมดาในขณะที่เค้กของเมธามีสีส้มสวยและมีส้มหั่นวางบนเค้กอย่างสวยงามส่งกลิ่นหอมจากควันเทียนและดอกไม้เอาละเริ่มตัดสินกันเลยแล้วผู้นำหมู่บ้านและก็นายมโนนทั้งสองหั่นเค้กของลูกชายแต่ละคนมาใส่จานแล้วเริ่มชิมทีละคนเค้กของมานะอร่อยกว่าเค้กของมนตรีแต่เค้กชิ้นสุดท้ายที่เป็นของเมธาทำให้ผู้เป็นพ่อและผู้นำหมู่บ้านตกใจมากทันทีที่เนื้อเค้กสัมผัสลิ้นก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มละมุนและกลิ่นหอมที่แตะจมูกรสชาติกลมกล่อมหอมหวานจากเนื้อเค้กที่ฟูนุ่มประสานกับผลไม้ที่หั่นเป็นชิ้นๆแทรกอยู่ในเนื้อเค้กอีกทั้งความหอมหวานของส้มที่วางอยู่ด้านบนยิ่งทำให้ความอร่อยทวีคูณยิ่งขึ้นปรากฏว่าเมื่อนายมนูนและผู้นำหมู่บ้านชิมเค้กของทั้ง2คนต่างก็เทคะแนนให้เมธาเป็นฝ่ายชนะ
สร้างความตกตะลึงให้มานะและมนตรีมาก เมื่อพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองได้ชิมเค้กของน้องชายคนเล็กทุกคนก็หายสงสัยและยอมรับในชัยชนะของน้องชายพ่อและผู้นำหมู่บ้านขอตัดสินให้ลูกเป็นผู้ชนะ เมธาพ่อยอมรับว่าแปลกใจมากไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์และความสามารถถึงเพียงนี้ขอบคุณครับพ่อและนายมนูนก็สวมกอดลูกชายคนเล็กส่วนมานะและมนตรีก็ปรบมือแสดงความดีใจกับน้องชายตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพ่อขอมอบมรดกทรัพย์สมบัติรวมถึงกิจการทำขนมไว้ให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดข้าขออนุญาตไม่รับสืบทอดกิจการนะครับพ่อข้าอยากกลับไปช่วยลุงเมฆทำขนมพ่อยกกิจการให้พี่มานะเถอะครับนายมนูนตกใจกับคำพูดของลูกชายคนเล็กไม่เพียงแต่เมธาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์แต่เขายังไม่โลภมากและคิดถึงพี่ชายก่อนตัวเองทำให้นายมนตรีรู้สึกผิดที่เคยคิดว่าเมธาเป็นลูกชายที่โง่เง่าและรักลูกชายคนโตกับคนรองมากกว่าจากนั้นเรื่องราวทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนายมนูนตัดสินใจแบ่งมรดกออกเป็น3 ส่วนเท่าๆกันให้มานะมนตรีและเมธาส่วนกิจการทำขนมก็ให้มานะสืบทอดและเมธาก็ลาพ่อและพี่ชายกลับไปที่บ้านของลุงเมฆซึ่งชายชาราก็ตัดสินใจยกกิจการให้เมธาสืบทอดต่อไปชายหนุ่มจึงกลายเป็นเจ้าของร้านทำขนมที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองมีผู้คนมากมายเดินทางมาซื้อขนมร้านของเขาจนทำกำไรเป็นกอบเป็นกำและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปกับการทำขนมหวานที่เขาชอบ